กลุ่มหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการใช้งานไซเรนดับเพลิงค่ะขั้นตอนแรกนะคะเมื่อเราต่อแผงวงจรกับลำโพงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำถ่านค่ะมาต่อกับแผงวงจรกับลำโพงค่ะเพื่อให้เกิดกระแสไฟค่ะลองดูเลยนะคะนี่ค่ะเมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทดลองใช้งานกันเลยค่ะเราก็จะมากดตรงปุ่มนี้นะคะปุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะถ้าเราต้องการให้มันอยู่นานๆแล้วก็กดแชร์ไว้ก่อนค่ะแล้วเวลาเมื่อเราปล่อยออกค่ะเสียงมันก็จะค่อยๆดับลงค่ะก็ลองดูเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเมื่อเราปล่อยเสียงมันก็จะค่อยๆดับลงค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ